กันไปนะครับไม่ต้องรีบนะครับขอบคุณมากนะครับที่ให้ความร่วมมือนะครับสวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับโชคดีครับบีมที่ไหนเอ่ยบีมให้ไวให้ไวเราต้องรอเขาออกหมดแล้วนะ แล้วค่อยไปนะครับไม่ต้องรีบนะครับเรือเยอะนะครับ